วันนี้พามาสตาร์ทเครื่องหน่อย ไม่ได้ขับมาประมาณน่าจะ2 เดือนต้องมีคันนี้จะดูว่าจะติดไหมเครื่องแบบโคตรเย็นเลยนะมาดูว่าจะติดไหมครับ